มันหมุนยังไม่ได้เลือกเนื้อลูกเนื้อบางๆเนาะน้ำจะได้เยอะน้ำเยอะทิ้งไว้ให้ลืมต้นสัก3 วันเนาะแล้วค่อยเอามาบีบน้ำแช่ตู้เย็นใช่นะมันจะเยอะขึ้นใส่ได้ทั้งพวงไหมชาวสวนโดยแท้อันนี้คือมหาชนกเนาะมดแดงจะลองที่พวงเด็ดไปทั้งพวงเลยบนนั่นแหละ